เคยเป็นกันไหมครับความรู้สึกที่ว่าพื้นครัวมันเหนียวเหนียวหนึบหนึบเดินทีนี่แทบจะติดเท้าเลยปัญหากวนใจสุดๆวันนี้เราจะมาทำให้เรื่องยากๆนี้กลายเป็นเรื่องง่ายนิดเดียวครับใช่เลยครับปัญหานี้มันคลาสสิกมากจริงๆแล้วก็น่ารำคาญสุดๆเลยไอ้คราบเหนียวๆที่มันเกาะติดหนึบไปทั่วทั้งพื้นทั้งผนังในครัวของเราเนี่ยเอาล่ะครับเรามาเจาะลึกกันดีกว่าว่ามันเกิดจากอะไรกันแน่เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันแบบครบวงจรเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ว่าไอ้คราบเหนียวเนี่ยมันมาจากไหนแล้วก็มาดู5สูตรเด็ดแบบบ้านๆที่หาของได้ในครัวเลยต่อด้วยวิธีทำความสะอาดแบบล้ำลึกกู้ชีพยาแนวกันหน่อย ที่สำคัญเลยคือคำเตือนเรื่องความปลอดภัย อันนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด แล้วปิดท้ายด้วยวิธีป้องกันไม่ให้มันกลับมาอีกครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปลงมือขัดถูๆกันเนี่ย เรามาเริ่มที่ส่วนแรกกันก่อนเลย มาทำความรู้จักกับศัตรูของเรากันสักหน่อยว่าไอ้ต้นตอของความเหนียวหนึบเนี่ยมันมาจากไหนกันแน่ โอ้โห นี่แหละครับตัวการสำคัญเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องน้ำมันที่เราทำหกนะครับ แต่ตัวร้ายที่แท้จริงเนี่ยมันคือไอน้ำมันที่ลอยอยู่ในอากาศตอนเราทำอาหารนี่แหละครับ มันจะไปรวมตัวกับฝุ่นกับความชื้น แล้วก็ไปเกาะเคลือบไปทั่วเลยครับ ทั้งพื้นผนัง หรือแม้แต่ฮูดดูดควัน แล้วพอปล่อยทิ้งไว้เนี่ยมันไม่ได้แค่ดูสกปรกนะครับแต่มันกลายเป็นแหล่งเพาะเชื้อโรคชั้นดีเลยแถมยังทำให้พื้นลื่นปรี๊ดอันตรายมากๆครับอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆเลยเรียกว่าเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพและความปลอดภัยของทุกคนในบ้านเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนครับอย่าเพิ่งท้อใจไปเพราะมันมีข่าวดีอยู่อาวุธด่านแรกที่จะใช้ต่อสู้กับคราบไขมันพวกนี้เนี่ยเผลอๆอาจจะอยู่ในครัวของเรานี่เองไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลเลยครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกสูตรเบสิกสุดคลาสสิกเลยครับก็แค่น้ำร้อนผสมกับน้ำยาล้างจานที่เราใช้กันทุกวันนี่แหละครับเอามาถูตรงที่มีคราบแล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งนะครับสัก5 ถึง 10 นาทีให้ความร้อนมันช่วยละลายไขมันก่อนจากนั้นค่อยขัดเบาๆแล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดแค่นี้เองครับคราบใหม่ๆที่เพิ่งเกิดนี่เอาอยู่สบายๆต่อไปเป็นสูตรที่2ผมเรียกมันว่าคู่หูทรงพลังถ้าเจอคราบที่มันฝังแน่นหน่อยนะครับลองแบบนี้โรยเบกกิ้งโซดาลงไปเป็นคราบเลยแล้วก็ฉีดน้ำส้มสายชูผสมน้ำอุ่นตามลงไปทีนี้แหละครับมันจะเกิดฟองฟูขึ้นมาปล่อยให้มันทำปฏิกิริยากันสัก10 ถึง 15 นาทีหลักการก็คือกรดในน้ำส้มสายชูจะไปสลายไขมันส่วนเบกกิ้งโซดาก็จะช่วยทั้งดูดคราบแล้วก็กำจัดกลิ่นไปในตัวเวิร์กมากครับสูตรนี้สูตรที่3ยืมของจากห้องซักล้างมาใช้หน่อยครับโดยเฉพาะถ้าเป็นคราบมันหนักๆจากการทอดเนี่ยลองใช้ผงซักฟอกเลยครับผสมกับน้ำอุ่นนิดหน่อยแล้วก็ใช้ฟองน้ำหรือไม้ม็อบถูทิ้งไว้สักแป๊บเพราะผงซักฟอกเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อสลายคราบไขมันบนเสื้อผ้าอยู่แล้วใช่ไหมครับพอเอามาใช้กับพื้นมันก็เลยได้ผลดีเหมือนกันจากนั้นก็ขัดแล้วล้างออกให้เกลี้ยงๆเลยนะครับมาถึงสูตรที่4อันนี้เป็นสูตรพิเศษหน่อยเพราะมันช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ด้วยก็คือใช้เกลือ4ส่วนผสมกับแอลกอฮอล์ล้างแผล1ส่วนครับผสมให้มันเป็นเนื้อข้นๆเหมือนสครับแล้วก็เอาไปทาบนคราบขัดเบาๆนอกจากสะอาดแล้วยังได้ฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยเรียกว่า two in one เลยและสูตรสุดท้ายสูตรที่5อันนี้สำหรับเหตุการณ์ฉุกเฉินครับคือถ้าน้ำมันเพิ่งหกสดๆร้อนๆเลยนะหัวใจสำคัญคือต้องไวครับรีบเอาแป้งทำอาหารแป้งข้าวโพดแป้งมันอะไรก็ได้มาโรยทับลงไปเลยทิ้งไว้สักชั่วโมงนึงให้แป้งมันดูดน้ำมันออกไปให้หมดจากนั้นก็แค่กวาดหรือดูดออกง่ายมากนี่เป็นวิธีป้องกันที่ดีที่สุดเลยครับคือจัดการมันซะก่อนที่มันจะกลายเป็นคราบฝังแน่นเอาละครับหลังจากจัดการคราบทั่วไปแล้ว ทีนี้เรามาอัพเลเวลกันหน่อยมาดูกันว่าถ้าเจอคราบที่มันดื้อด้านแบบว่าทำความสะอาดปกติแล้วเอาไม่อยู่เราจะจัดการกับมันยังไงนี่เลยครับ4จุดยุทธศาสตร์ที่ไอน้ำมันชอบไปเกาะไปสะสมตัวกันก็คือผนังหลังเตาหรือที่เรียกว่า backsplash นั่นแหละครับแล้วก็ตัวเครื่องดูดควันกับแผ่นกรองและก็แน่นอนพื้นตรงโซนที่เรายืนทำอาหารนั่นแหละครับพวกนี้คือจุดที่ต้องเล็งเป้าเป็นพิเศษเลยส่วนร่องยาแนวที่ดำๆสกปรกเนี่ยวิธีจัดการก็คือเราต้องทำความสะอาดให้ลึกขึ้นอาจจะใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำยาซักผ้าหรือถ้ามีเชื้อราดำๆก็ใช้ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ป้ายลงไปในร่องยาแนวเลยครับแล้วคีย์เวิร์ดสำคัญคือต้องทิ้งไว้ครับ
อย่างน้อย 10-30 นาที เพื่อให้ตัวน้ำยามันซึมเข้าไปสลายคราบที่ฝังอยู่ข้างใน จากนั้นค่อยออกแรงขัดด้วยแปรงเล็กๆครับรับรองว่าขาวขึ้นแน่นอน โอเคครับ ถึงตรงนี้ผมต้องขอเบรกเรื่องการขัดถูไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง เพราะเราจะมาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆ เป็นเรื่องความปลอดภัยที่ผมขอย้ำเลยนะครับว่า ห้ามประมาทเด็ดขาด และไม่มีข้อยกเว้นใดๆทั้งสิ้น บนสไลด์นี้บอกไว้ชัดเจนเลยนะครับว่า ห้ามนำผลิตภัณฑ์ซักผ้าขาวมาผสมกับน้ำยาล้างห้องน้ำที่มีฤทธิ์เป็นกรดโดยเด็ดขาด นี่ไม่ใช่แค่คำแนะนำนะครับ แต่มันคือกฎเหล็กเพื่อความปลอดภัยในชีวิตเลย เพราะการเอาน้ำยา2 อย่างนี้มาผสมกันเนี่ยมันไม่ไปทำให้สะอาดขึ้น2 เท่าเลยนะครับแต่มันจะทำปฏิกิริยาทางเคมี แล้วเกิดเป็นก๊าซคลอรีนซึ่งเป็นก๊าซพิษร้ายแรงมากมันจะทำลายระบบทางเดินหายใจทำลายดวงตาผิวหนังและอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยอันตรายมากๆครับเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะครับจำง่ายๆเลยก่อนใช้อ่านฉลากทุกครั้งเวลาใช้สารเคมีแรงๆก็ใส่ถุงมือใส่หน้ากากเปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทและที่สำคัญที่สุดอย่าผสมน้ำยาทำความสะอาดมั่วซั่วเด็ดขาดแค่นี้การทำความสะอาดบ้านของเราก็จะปลอดภัยไม่เสี่ยงต่อสุขภาพแล้วครับเอาล่ะครับหลังจากที่เราเรียนรู้วิธีกำจัดคราบกันไปแล้วมาถึงหัวข้อสุดท้ายซึ่งก็คือการป้องกันเชิงรุกเรามาดูกันว่าถ้าเราเลือกวัสดุอย่างฉลาดตั้งแต่แรกมันจะช่วยลดภาระการทำความสะอาดในอนาคตไปได้เยอะขนาดไหนถ้าใครกำลังจะทำครัวใหม่หรือรีโนเวทนะครับดูตารางนี้เลยเรื่องของยาแนวระหว่างยาแนวซีเมนต์แบบเดิมๆกับยาแนวอีพ็อกซี่จะเห็นเลยว่ายาแนวอีพ็อกซี่นี่ชนะขาดลอยครับเพราะมันไม่มีรูพรุนกันน้ำได้100%พวกคราบไวน์คราบซอสต่างๆนี่ซึมไม่เข้าเลยเช็ดออกง่ายมากคือมันเหมือนเคลือบพลาสติกไว้เลยครับลงทุนครั้งเดียวแต่จบปัญหาระยะยาวอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการเลือกพื้นผิวครับอย่างกระเบื้องพอร์ซิเลนเนี่ยมันจะเนื้อแน่นมากอัตราการดูดซึมน้ำต่ำสุดๆคราบเลยไม่ค่อยฝังทนทานใช้น้ำยาได้แทบทุกอย่างแต่ถ้าเป็นพื้นหินอ่อนธรรมชาตินะครับอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลยเพราะมันมีรูพรุนและเปราะบางมากข้อห้ามสำคัญเลยคือห้ามใช้อะไรที่เป็นกรดเด็ดขาดอย่างน้ำส้มสายชูหรือมะนาวเพราะมันจะไปกัดผิวหน้าหินอ่อนจนเสียหายได้เลยครับต้องใช้น้ำยาที่เป็นกลางเท่านั้นและนี่อาจจะเป็นเคล็ดลับการป้องกันที่ง่ายที่สุดแต่ได้ผลที่สุดเลยครับก็คือทุกครั้งที่ทำอาหารให้เปิดเครื่องดูดควันหรืออย่างน้อยก็เปิดหน้าต่างให้อากาศถ่ายเทเพื่อไล่ไอน้ำมันออกไปก่อนที่มันจะทันได้เกาะตามพื้นผิวต่างๆเป็นนิสัยเล็กๆที่สร้างความแตกต่างได้มหาศาลจริงๆครับสุดท้ายนี้ผมว่าคำเปรียบเทียบนี้เห็นภาพชัดเจนมากเลยครับการปล่อยคราบมันทิ้งไว้ในครัวมันก็เหมือนกับดินพอกหางหมูตอนแรกมันก็อาจจะแค่บางๆมองไม่เห็นแต่พอทิ้งไว้นานๆเข้ามันก็สะสมจนกลายเป็นคราบหนาเตอะขัดออกยากจนท้อใจดังนั้นการเช็ดทำความสะอาดทีละเล็กทีละน้อยทุกวันมันง่ายกว่าการที่ต้องมารวบยอดขัดหนักๆทีเดียวเยอะเลยครับสรุปแล้วนะครับการจะพิชิตคราบในครัวได้เนี่ยมันต้องใช้ทั้งความรู้เครื่องมือที่เหมาะสมและที่สำคัญที่สุดเลยก็คือความสม่ำเสมอก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันดูนะคะว่ามีนิสัยเล็กๆอะไรบ้างที่เราสามารถเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้เพื่อให้ห้องครัวของเราสะอาดน่าใช้อยู่เสมอขอบคุณที่ติดตามครับ